สวัสดีครับบ้านทรงไทยบ้านทรงไทยหลังเดียวนะของไปรัฐทรงไทยอยู่ในอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริงๆคือสำนักงานขายครับสำนักงานจริงๆก็อยู่ที่แหล่งผลิตอยู่ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองฮะกิติผมก็ไปบ่อยฮะไปบ่อยบ้านหลังนี้เป็นทรงไทยหลังเดียวเสาเป็นรูปทรงกลมแต่การเข้าเสาทำเป็นเหลี่ยมครับเนี่ยเกิดให้ดูครับวิธีทำฝาบ้านก็เป็นฝาเฟี้ยมครับนี่สนใจบ้านหลังนี้ก็โทรหาเจ้าของนะครับการเข้าใต้ถุนบ้านการวางคานวางเสนะฮะเป็นไม้ด้นเดียวความแข็งของเสาโครงสร้างก็คือเป็นไม้เต็งผมให้ดูครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านนิดหนึ่งครับบันไดเป็นตัววนเหมือนกันครับ3 ขั้นบันไดแล้วก็ขึ้นมายืนตรงระเบียงเม็ดคูณเม็ดแล้วก็หักไปด้านหน้าบ้านหักมุมมาขึ้นมาถึงก็ตรงนี้เจอเลยครับ3 6ไอ้ที่7บันไดฮะมีพนักราวจับบันไดครับสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่เห็นครับนี่เบอร์โทรศัพท์ครับขึ้นมาด้านบนแล้วครับขึ้นมาถึงก็ระเบียงเป็นรูปตัว L ครับ2 เมตรคูณ5 เมตร2 เมตรคูณ5 เมตรนะครับหน้ากว้าง5หน้าลึก2 เมตรแล้วก็ตรงนี้อีก2 คูณ 2ฮะแล้วพนักพิงอยู่ด้านข้างพนักพิงเล่นนั่งเล่นนะฝาเฟี้ยมและในและนอกแกะสลักลูกกรงลวดลายสวยงามฝ้าเพดานยังไม่ตีนะฮะต้องมาตกลงกันว่าจะให้ตีแบบลักษณะแบบไหนไฟรัฐทรงไทยจัดให้ครับประตูเปิดเข้าไปข้างในครับเป็นประตูเฟี้ยมครับเปิดมาถึงก็เจอห้องนอนห้องนี้2 เมตร50 คูณ 3 เมตรเปิดหน้าต่างไปข้างหลังได้ฮะตรงนั้นนะฝ้าเพดานยังไม่ทำไม่เสร็จก็เป็นว่าอันนี้คุยกันได้ห้องที่2อันนั้นนอนนะขนาดเล็กอันนี้คือห้องนอนขนาดใหญ่ครับเห็นไหมฮะ4 เมตรคูณ 6 เมตรครับนี่นะท่านผู้ชมเสากลมทำเป็นเหลี่ยมนิดหน่อยฮะหลายเหลี่ยมนะเสากลมทำเป็นเหลี่ยมฝ้าเพดานอะไรก็ฝาบ้านนะก็ตีแบบเฟี้ยมนอกในครับฝ้าเพดานตีแบบแนวเรียบลายไม้สวยงามเป็นไม้สักครับโอเคครับไปดูภาพรวมด้านนอกครับเนี่ยครับบ้านทรงไทยเรือนเดี่ยวราคาดูหน้าคลิปวิดีโอพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ครับสวยงามมากครับฝีมือในการทำบ้านทรงไทยเนี่ยถือว่ากินขาดเลยครับไปรัฐทรงไทยครับติดต่อมาดูโครงการที่วางจำหน่ายก็อยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ต้องการจะไปคือมี2 จุดก็คือโรงงานที่แหล่งผลิตเลยครับก็คืออำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับวันนี้กดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้ช่องน้องใหม่ด้วยครับบ้านนกดาวชาแนลครับวันนี้สวัสดีครับ